วัสดีครับผมเต้เต้ร็อกยูนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนท่อนลิฟกีตาร์ก่อนเข้าโซโล่เพลงไม่ต้องห่วงฉันเวอร์ชันโดดของโลโซนะครับซึ่งเพลงนี้จะอยู่ในคีย์ B major นะครับสำหรับท่อนลิฟกีตาร์ก่อนเข้าท่อนโซโล่เนี่ยจะมีการเล่นแบบโน้ตโครมาติกการเล่นซีเควนต์โน้ตไปกลับไปกลับค่อนข้างแบบจะวกวนนิดนึงนะครับอาจจะงงในช่วงแรกๆนะครับถ้าฝึกแรกๆจะงงนิดนึงนะฮะแต่ว่าถ้าเราซ้อมบ่อยๆเนี่ยผมว่ามันจะเข้ามือเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นครับในการเข้าเล่นลิฟที่เป็นอุดสายนะครับอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้ในทางคอร์ดเนี่ยหลักๆคือมันจะย่ำด้วย B กับ E นะครับแต่ว่ามันจะมีจุดโครมาติกค่อนข้างเยอะนะครับผมจะเจาะทีละตำแหน่งนะครับแต่อาจจะไม่ได้เจาะตรงซีเควนซ์ทั้งหมดนะครับไม่งั้นมันจะงงเพราะว่าซ้ำกันค่อนข้างเยอะนะครับหลักๆอุดสายครับสาย5ช่อง2นะครับโน้ตตัว B กับคู่5ก็คือสาย6ช่อง5นะครับนะครับตรงนี้อุดสายสลับกันแล้วก็มาเล่นโครมาติกโครมาติกสาย4นะครับช่อง4 3 2ปล่อยสายช่อง2สาย5สาย5ปล่อยสายเปล่าแล้วก็กดช่อง1ช่อง2แล้วก็ซ้ำเหมือนเดิมทีนี้พอมาซ้ำเหมือนเดิมรอบ2นะครับจะเล่นแบบนี้ทีนี้เราจะเข้าที่คอร์ด E นะครับโครมาติกเชื่อมเหมือนเดิมครับโครมาติกที่สาย4ทั้งหมดนะฮะช่อง4 3 2ปล่อยสายเปล่ากดช่อง2ปล่อยสายเปล่าช่อง1ช่อง2นะครับตรงนี้เข้าคอร์ด E ละทีนี้เราก็จะเปลี่ยนซีเควนซ์2โน้ตมาเป็นสาย4กับสาย5ช่อง2แทนนะครับนะครับเป็นแบบนี้นะฮะโอเคผมทวนตั้งแต่แรกก่อนเดี๋ยวงงนะฮะทีนี้เราจะเสียงสูงขึ้นนะครับเหมือนเดิมเราล่นเข้ามาสาย3นะครับโครมาติกสาย3ช่อง4 3 2ปล่อยสายเปล่าสาย3ช่อง2ต่อมาย้ายมาสาย4ปล่อยสายเปล่าสาย4ช่อง1กับ2นะครับตรงนี้เราก็ยังมาวนที่คอร์ด E อยู่นะทีนี้พอ E รอบ2ปุ๊บเราจะพลิกกลับมาที่ B นะครับก็จะเล่นนะครับไต่ขึ้นมาเรื่อยๆโครมาติกที่เดิมสาย3นะครับสาย3ก็คือช่อง4 3 2แล้วก็ปล่อยสายเปล่าสาย4ช่อง2แล้วก็มาสาย5เลยครับสายเปล่าช่อง1ช่อง2ก็เข้า B แล้วงงไหมครับคือมันท่อนเชื่อมมันการเล่นซีเควนซ์โน้ตการเล่นโครมาติกอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะจะต้องดูทีละจุดนะครับพอกลับมาเข้า B นะครับก็มาเชื่อมโครมาติกเข้า B เหมือนเดิมตรงนี้โครมาติกที่สาย4นะโอเคตรงนี้แหละจะเป็นท่อนที่เปลี่ยนคอร์ดนะครับมาเป็น F sharp minor ตรงนี้จะโครมาติกไปกลับนะครับสาย4ช่อง4 3 2เปิดสายเปล่าแล้วก็ดีดเปิดสายเปล่าย้ำ1ทีแล้วก็กลับมา2 3 4ตรงนี้คือเข้า F sharp minor แล้วนะครับผม
แล้วเราจะเล่นสลับกันสาย4ช่อง4กับสาย5ช่อง4นะครับแล้วตรงนี้จะมาเสียงสูงแล้วทีนี้เราจะต่อกันยาวตั้งแต่สูงมาเสียงต่ำเลยนะครับมาลงที่ตรงนี้ครับ F sharp ทีนี้ดูช้าๆนะครับเริ่มที่สาย3ครับโครมาติกที่ช่อง6 5 4 2 4นะครับต่อมาย้ายมาสาย4นะครับโครมาติกที่ช่อง2 3 4ย้ายมาสาย5โครมาติกที่ช่อง4 3 2เปิดสายเปล่ามาสาย6โครมาติกที่โน้ตสายเปล่าแล้วก็ช่อง1ช่อง2แล้วเราก็จะตีคอร์ด F sharp นะครับ4ทีจะเป็น power chord F sharp นะครับเพื่อส่งเข้าท่อนโซโล่นะครับโอเคอันนี้เป็นทั้งหมดนะครับโหค่อนข้างมึนเลยนะครับถ้าเล่นช้าๆจะมึนแต่ถ้าเราฝึกเล่นต่อกันน่ะมันจะจำได้เองนะครับคือจะจำเมโลดี้ได้จะจำแบบการวางโครมาติกอะไรได้เองนะครับผมเล่นช้าๆรอบหนึ่งนะครับลองซ้อมตามดูตรงนี้มาเข้าที่ E นะครับต่อนะครับมาเข้า B นะครับมาเข้า F sharp นะครับก็ลองฝึกซ้อมตามดูครับก็ประมาณนี้ครับเป็นท่อนลิฟกีตาร์นะฮะก่อนจะเข้าท่อนโซโล่หลักในเพลงนะครับลองฝึกซ้อมดูครับสำหรับเพลงไม่ต้องห่วงฉันโดดของโลโซครับสวัสดีครับ